บนโซเชียลแชร์ประสบการณ์ของคุณแม่คนหนึ่งที่โพสต์เตือนผู้ปกครองว่าอย่าปล่อยให้ลูกหลานเล่นโทรศัพท์นานๆเพราะประสาทตาจะอักเสบได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับจักษุแพทย์เด็กเล่นมือถือนานๆประสาทตาจะอักเสบได้จริงไหมครับไม่จริงครับโรคประสาทตาอักเสบส่วนใหญ่แล้วเกิดได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นหลังจากการติดเชื้อไวรัสหรือการกินยาบางชนิดเช่นยารักษาวัณโรคหรือแม้แต่เป็นเองก็ได้แต่ว่าการใช้โทรศัพท์ไม่ได้มีผลทำให้เกิดโรคประสาทตาอักเสบได้ผมคิดว่าเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนมากกว่าเพราะว่าจากลักษณะที่เห็นตาของน้องเขาเนี่ยจะมีลักษณะแดงๆที่บริเวณเยื่อตาขาวทางบริเวณหางตาทั้งตาซ้ายและตาขวาเพราะว่าตรงตำแหน่งนี้น่าจะเป็นเรื่องของเยื่อบุตาอักเสบอาจจะเกิดจากน้องขยี้ตาหรือตาแห้งมากอย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าตัวประสาทตาหรือเส้นประสาทตาเนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านหลังซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับแต่การเล่นมือถือนานๆอาจจะส่งผลต่อสายตาเด็กในด้านอื่นได้หลังจากเพ่งแล้วเนี่ยถ้าในผู้ใหญ่เราจะสังเกตว่าพอเรามองใกล้เราก็เห็นชัดพอเรามองไกลการเพ่งก็คลายเหมือนกับกล้องอัตโนมัติแต่ในเด็กเนี่ยเนื่องจากธรรมชาติให้ความสามารถในการเพ่งเขาไว้สูงเพราะฉะนั้นยิ่งเขาดูต่อเนื่องกันนานๆเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเพ่งค้างหมายความว่าเมื่อเขาเล่นโทรศัพท์เขาเนี่ยเขามองเห็นชัดแต่พอเขาเงยหน้าไประยะไกลแทนที่ความสามารถในการคลายการเพ่งของตาจะหายเด็กอาจจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองตามัวเหมือนเด็กเป็นสายตาสั้นภาวะนี้เราเรียกว่าสายตาสั้นเทียมซึ่งพบได้บ่อยมากๆในเด็กในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะในเด็กต่ำกว่า15 ปีซึ่งต่างจากสายตาสั้นจริงก็คือว่าถ้าไปพบจักษุแพทย์คุณหมอจะสามารถหยอดยาลดการเพ่งแล้วก็จะพบว่าไอ้ภาวะสายตาสั้นที่ตรวจพบเป็นภาวะสายตาสั้นเทียมซึ่งไม่ใช่สายตาสั้นจริงแต่ว่าโดยทั่วไปพวกนี้เนี่ยถ้าเขาหยุดเล่นโทรศัพท์หรืออะไรติดต่อกันสัก 2-3 วันเนี่ยภาวะสายตาสั้นเทียมก็หายเองได้เหมือนกันจักษุแพทย์จึงแนะนำดังนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตามเมื่อมีการใช้สายตาในระยะใกล้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตทุกๆ 45-50 นาทีควรจะมีการหยุดพักสายตาอย่างน้อยประมาณ10 นาทีเพื่อคลายการเพ่งของตาโดยเฉพาะการตั้งค่าความสว่างของจอภาพที่เหมาะสมแสงไม่ว่าจะเป็นจากโทรศัพท์หรือจากแสงธรรมชาติที่โดนจอประสาทตาระยะเวลาหลายๆ10 ปีเนี่ยจะทำให้เกิดจอตาเสื่อมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเป็นห่วงว่าการที่เด็กอยู่ในที่ที่ต้องเห็นแสงตลอดเวลาเหมือนอยู่กลางแจ้งตลอดเนี่ยอาจจะทำให้แทนที่สมัยก่อนเราจะจอประสาทตาเสื่อมในอายุ 70-80 คนในรุ่นหน้าอาจจะจอประสาทตาเสื่อมในอายุที่น้อยลงกว่านั้นเพราะฉะนั้นการตั้งค่าความสว่างโทรศัพท์ให้เหมาะสมไม่มืดเกินไปและไม่สว่างเกินไปและก็ไม่ควรจะเล่นอยู่ในห้องที่มืดเพราะว่าเวลาอยู่ในห้องที่มืดจะทำให้ม่านตาขยายเปิดรับแสงเข้าไปโดนจอประสาทตามากเกินความจำเป็นสรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าเล่นมือถือมากๆประสาทตาจะอักเสบได้นี่เป็นยังไงครับไม่จริงครับไม่ควรแชร์ต่อครับการสร้างความเชื่อที่ผิดอาจนำไปสู่การใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์การทดลองบางอย่างอาจจะอันตรายถึงชีวิตควรคิดก่อนที่จะแชร์ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์